ครับแอดมินติ๊กมินิแบทไทยแลนด์นะครับก็วันนี้ก็มาเยี่ยมเยือนพี่น้องนะครับโซนนครปฐมราชบุรีนะครับนี่ก็เอาสติ๊กเกอร์มาแจกนะครับโฟมินิปีทองนะครับ2016ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่การรวบรวมมินิไบค์ครั้งที่ยิ่งใหญ่นะครับผมวันนี้ก็มาจะถ่ายรูปลงปกเพจกันนะครับก็เดี๋ยวแจกสติ๊กเกอร์นะครับก็จะรวมกันก็มีหลายกลุ่มนะครับเดี๋ยวจะรายละเอียดเนี่ยจะแจ้งให้ทราบในเพจอีกทีนึงนะครับพี่น้องทุกคนน่ารักมากครับวันนี้โอ้โหแดดไม่สามารถจะทำลายมิตรภาพของพวกเราได้เลยนะครับจำนวนรถผมดูเหนื่อยมากเลยโอเคครับผมไม่เพียงสายเจอน้ำ